นี้เป็นบรรยากาศของโรงแรมยามเช้านะคะสวยงามอ่ะเย็นมากเย็นกำลังโรงแรมที่มีตึกที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศฟินแลนด์นะลองดูเลยคือบันไดเนี่ยก็ยังคงความเป็นอดีตเอาไว้นะคะเพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นคุกเก่าของประเทศฟินแลนด์แต่ปัจจุบันนี้ได้รีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงนะคะแล้วก็ตกแต่งใหม่ตั้งแต่ปี 2007 ก็คือ10 กว่าปีนิดๆมาแล้วนะคะให้กลายเป็นโรงแรมซึ่งสวยงามมากที่จะรอรถเมล์ไปที่ซุนโต้นะอันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกและนั่นคือป้ายรถเมล์เรากำลังจะใช้ตั๋ว3 ใบนี้ซึ่งเป็นตั๋ว7 days transportation คือการจราจรทุกอย่างในเฮลซิงกิและปริมณฑลนะคะตั๋วนี้ใช้ได้ทั้งหมด7 วันสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวเฮลซิงกินะคะขอบพระคุณมากมาณที่นี้ด้วยตอนนี้คือฝนตกพรำๆนะแล้วก็พอตกลงมาปุ๊บมันจะกลายเป็นหิมะเล็กๆเพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากแล้วน้ำแข็งก็ยังแข็งตัวอยู่นะคะที่เห็นอยากให้ดูไกลๆริบๆนั้นเป็นทะเลน้ำแข็งนะที่เห็นแบบขาวโพลนนั่นคือกล้องอาจจะดูเราไม่ค่อยชัดอ่ะมันเป็นยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะและนี่คือสภาพถนนนะคะคือไฮเวย์แล้วก็รถค่อนข้างหลอมแหลมนี่คือเป็นเมืองเอสปูค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันกำลังเดินทางไปซุนโต้รถบัสนะคะเป็นรถหมายเลข555นะนั่งไป3 ป้ายแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินในรถในข้างหลังมีผู้ชายอยู่1 คนแต่มองไม่เห็นเหมือนรถส่วนตัวเลยอะไฟที่นี่มันจะติดดับๆแหละมันเป็นดีไซน์เห็นมาแล้วก็จะมีเงาวิ่งมาฟืดมีเงาวิ่งมาฟืดโอเควิธีนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆดูจาก Google Map ว่าจะไปไหนยังไงเนี่ย Google Map จะบอกว่าอย่างตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วันตาบริษัทซุนโต้นะเขาจะบอกว่าให้มาต่อรถ M1 ก็คือเมโทรสาย 1ใช่ไหมคะแล้วที่ Google Map เนี่ยจะบอกเลยว่าให้ขึ้น M1 บูโอซารีซึ่งแปลว่าให้มาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่มุ่งหน้าไปยังบูโอซารีเพราะฉะนั้นเวลามาถึงก็จะเหมือนบ้านเราเนะว่าสถานีปลายทางอะไรเราก็มาขึ้นให้ถูกโดยดูจากป้ายเราก็เลยต้องรอฝั่งนี้นะเนี่ยกำลังมาแล้วมันป้ายจะกระพริบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีไฟก็ดูกันไปว่าเราจะขึ้นกี่สถานีแล้วก็ไปลงที่ไหนนะคะตอนนี้อยู่บนรถเมล์สาย615นะคะกำลังมุ่งหน้าไปที่ซุนโต้บรรยากาศภายในรถเมล์ก็จะเงียบสงบมีมารยาทเป็นสไตล์คนฟินแลนด์นะคะชาวฟินเขาจะมีความเงียบที่ไม่อึดอัดก็คือเขารู้สึกพึงพอใจแล้วก็ภูมิใจกับความเงียบของเขานะคะถึงแล้วนะคะเมื่อกี้คือป้ายรถเมล์นะรถเมล์เรามาดรอปลงที่ป้ายตรงนี้แล้วก็ที่เห็นไกลลิบๆนั่นคือบริษัทซุนโต้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกันไป Some products here, not all variants. We have over 1,000 SKUs selling the model, so we have a lot of variants and a lot of materials and things. But what we have also the compass. We produce them here. Also, the compasses when we have started from them, and also the high-end outdoor performance products are made in here. I think this is what we have. Yeah. The Spartan barrel. Okay. Yeah. Oh, I have the barrel. You have the normal one. Okay.
then we have also some watch Essential. specific, Okay, and they are made, Kailash. sold in the watch shops and so they are made in here. ตอนนี้เราเพิ่ง create route นะคะก็คือเราสร้างแผนที่ที่เราจะไปลองเดินทดสอบกันนาฬิกาเนี่ยที่เราจะซิงค์เข้ากับ So แผน now ที่ when ตอนนี้ซิงค์เสร็จแล้ว I synced it to my watch. Now I have the navigation menu here, and then you can see I have actually two routes there. I did a previous try before this one, so I had a SUUNTO walk already before, and now I have the Vantaa route there as one route. So if I go into Vantaa, it will look like that, and then I can select navigate, and it will actually start showing me already. If I put it like this, it will show me with the compass the direction to the start point of that route. Navigation. Then you select the routes. We pick the Vantaa. Next will be the end. It tells me that the next waypoint is the end waypoint, which is a route always has two waypoints by default, the begin and the end. Now you can see that the route, if I turn in this direction, it shows me that the route is over there. Yes. So it starts about here, so let's go and walk here. So now it's just turning around here. So it said that it's 100 meters still to the end point. okay. And then we turn back here, so it's the route comes back to the start point again. You have arrived at the destination, it says now. So now it came to the end point of the route. So basically you now see that we have walked the whole route here. You can see the white dotted line is where we have walked and the blue one was the route. So